มีการละเล่นพื้นบ้านของไทยอย่างหนึ่งที่ชาวต่างชาตินั้นชื่นชอบมากๆเพราะว่าได้มีการจัดการละเล่นนี้ขึ้นในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์การละเล่นอันโด่งดังนี้ก็คือมวยทะเลเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของประเทศไทยโดยวิธีการเล่นจะแตกต่างจากมวยทั่วๆไปก็คือจะชกต่อยกันอยู่บนไม้กระดานแผ่นเดียวและถ้าใครตกลงมาจากกระดานแล้วก็ถือว่าคนนั้นเป็นฝ่ายแพ้สถานที่เล่นก็จะเป็นในน้ำหรือว่าริมทะเลโดยมวยทะเลนั้นได้รับการจัดขึ้นเป็นหนึ่งในกีฬาของทหารเรือไทยด้วยและจะมีการจัดการแข่งขันทุกๆปีในสัปดาห์กีฬานาวีซึ่งจะมีกีฬาทหารเรืออีกหลายๆชนิดซึ่งในปีพุทธศักราช 2556 มวยทะเลก็ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติสาขากีฬาภูมิปัญญาไทยจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมโดยมีผู้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่านี่เรื่องแบบนี้อย่าดังเกินไปนะเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะมาเดี๋ยวจะมาบอกว่าเป็นของตัวเองบางคอมเมนต์ก็บอกว่าจริงๆไม่ใช่หรอกเอาไปเล่นที่ประเทศตัวเองเรียบร้อยแล้วข้างบ้านน่ะแต่ว่าต้องระวังเดี๋ยวจะมาเคลมว่าเป็นของตัวเองโดยมวยทะเลนั้นเป็นการละเล่นพื้นบ้านของประเทศไทยที่สามารถเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะวิธีการเล่นแข่งมวยทะเลผู้เล่นจะสามารถสำรวจได้2ฝ่ายละ1คนแล้วก็จับฉลากเลือกที่ทำการว่าจะอยู่แดนไหนโดยการชงจะกำหนดชก3ยก1นาน3นาทีให้พักยกได้1นาทีและการแข่งขันจะให้ผู้เล่นก้าวขึ้นไปนั่งคร่อมบนกระดานไม้ถ้าเกิดใครตกลงมาจากกระดานไม้แล้วก็จะถือว่าแพ้ในยกนั้นและผู้ชนะจะต้องชนะ2ใน3ยกโดยมีบทความเปิดเผยจากสถาบันไทยศึกษาจุฬา Institute of Thai Studies จุฬาลงกรณ์ University ว่ามวยทะเลเป็นกีฬาพื้นเมืองของภาคใต้โดยไม่ได้มีการปรากฏหลักฐานว่าเล่นกันมาตั้งแต่สมัยใดแต่พบว่ามีการเล่นมวยทะเลกันแล้วในปีพุทธศักราช 2449 โดยเป็นกีฬาที่จัดให้นักเรียนนายร้อยของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าสมัยนั้นสันนิษฐานว่ามวยทะเลดัดแปลงมาจากการชกมวยไทยแล้วนำมาเล่นกันบริเวณชายหาดหรือว่าในทะเลโดยปรับเปลี่ยนวิธีเล่นให้ผู้ชกนั่งบนท่อนสูงมีขาตั้งวางสูงจากพื้นน้ำแล้วก็ให้ชกต่อยกันจนกว่าฝ่ายใดจะตกทะเลจึงเรียกว่ามวยทะเลโดยทหารเรือจะนิยมจัดให้มีการแข่งขันกีฬามวยทะเลเพราะว่าได้ฝึกการต่อสู้และฝึกการว่ายน้ำเอาตัวรอดด้วยชาวบ้านทางภาคใต้ก็นิยมเล่นกันเป็นการสนุกสนานในช่วงเทศกาลตรุษสงกรานต์และงานรื่นเริงต่างๆเล่นกันเฉพาะในหมู่ผู้ชายทั้งผู้ใหญ่และเด็กซึ่งในปัจจุบันยังมีการเล่นกีฬานี้อยู่ทั่วไปโดยมวยทะเลนั้นมีกติกาว่าการชกต่อยกันให้ชกกันโดยกำหมัดห้ามตบหรือว่าผลักกันผู้เล่นคนใดเสียการทรงตัวสามารถเกี่ยวเสาไม้พาดไว้ได้ไม่ตกจากเสาไม้พาดจะอนุญาตให้เล่นต่อไปแต่ถ้ามือหรือเท้าของผู้เล่นถูกพื้นดินหรือว่าพื้นน้ำจะถือว่าตกจากเสาไม้พาดก็ถือว่าแพ้นอกจากนี้กีฬามวยทะเลก็จะมีกรรมการอย่างน้อยถึง3คนโดยกำหนดให้2คนประจำอยู่ที่พื้นดินหรือพื้นน้ำข้างผู้เล่นฝ่ายละ1คนเพื่อคอยรองรับเมื่อผู้เล่นจะตกจากเสาไม้พาดเป็นการช่วยป้องกันอันตรายและคอยดูการเล่นที่ผิดกติกาส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นกรรมการตัดสินซึ่งกีฬามวยทะเลนั้นว่ากันว่ามีคุณค่าอย่างมากเพราะว่าทำให้คนเล่นมีร่างกายแข็งแรงได้ฝึกการทรงตัวและยังฝึกการใช้ไหวพริบความว่องไวในการหลบหลีกป้องกันตัวไม่ให้พลาดตกลงมาในเชิงสังคมแม้ว่ามวยทะเลจะเป็นกีฬาการต่อสู้แต่ก็ไม่ได้รุนแรงจนเกินไปผู้เล่นมีโอกาสเห็นอกเห็นใจกันฝึกการให้อภัยและยังเป็นการฝึกให้รับผิดชอบต่อหน้าที่อีกด้วยซึ่งการละเล่นมวยทะเลนั้นสาเหตุที่เรียกว่ามวยทะเลโดยปกติพื้นหลังของวิวก็จะเป็นทะเลหรือว่าในน้ำ
โดยในเว็บไซต์ของศูนย์ข้อมูลทางวัฒนธรรมก็พูดถึงประวัติความเป็นมาของมวยทะเลว่าเป็นเพียงกีฬาพื้นบ้านที่นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลายทางภาคใต้โดยดัดแปลงมาจากการชกมวยไทยนำมาเล่นกันในทะเลแล้วก็ชกต่อยกันฝ่ายใดตกทะเลก็ถือว่าฝ่ายนั้นแพ้จึงเป็นที่มาของชื่อที่เรียกว่ามวยทะเลโดยอุปกรณ์ที่ใช้เล่นจะมีนวม1 คู่และสมัยก่อนจะใช้ผ้าพันมือแทนการใช้นวมและต้องมีไม้หมากหรือว่าเสากลม1 ต้นขนาดพอเหมาะไม่เล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไปสำหรับใช้เป็นเสาไม้พาดและจะต้องมีไม้หมากหรือว่าเสากลมจำนวน4 ต้นขนาดเท่ากับไม้พาดแต่ว่าสั้นกว่าสำหรับเป็นขารองรับไม้พาดส่วนสถานที่เล่นนั้นมวยทะเลจะนิยมเล่นกันในน้ำหรือว่าในทะเลตื้นๆโดยปักเสา2 ต้นไขว้กันเป็นขาสำหรับรองไม้พาดจำนวน2 ขาโดยขาทั้งสองอยู่ห่างกันพอสมควรนำเสาไม้พาดหรือว่าไม้หมากวางพาดระหว่างเสาไขว้ที่เป็นขาตั้งทั้ง2 ข้างแล้วก็ให้เสาไม้สูงจากพื้นดินประมาณ 1-2 เมตรจากนั้นจะใช้น้ำมันพืชทาเสาไม้พาดให้ลื่นแล้วก็ติดสัญลักษณ์เอาไว้ที่กึ่งกลางเสาโดยวิธีการเล่นจะเล่นเพียงครั้งละ2 คนเท่านั้นผู้เล่นทั้ง2 คนจะต้องสวมนวมที่มือทั้ง2 ข้างแล้วก็ขึ้นไปนั่งบนเสาไม้พาดให้อยู่ห่างจากจุดกลางไม้พาดคนละ1 เมตรโดยจะต้องหันหน้าเข้าหากันเมื่อทั้ง2 ฝ่ายพร้อมกรรมการก็จะให้สัญญาณเริ่มเล่นผู้เล่นทั้ง2 คนจะต้องค่อยๆขยับตัวเข้าหากันแล้วก็เริ่มกิจกรรมการเล่นมวยทะเลเหมือนกันกับมวยทั่วๆไปเพื่อให้อีกฝ่ายตกจากเสาไม้พาดโดยผู้เล่นคนใดสามารถชกให้อีกฝ่ายตกจากเสาไม้พาดได้ก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะหากผู้เล่นคนใดเสียการทรงตัวหรือว่าไม่สามารถนั่งคล่อมอยู่บนไม้เสาได้ปล่อยให้ร่างกายพลิกอยู่ใต้เสาไม้แต่ว่าสามารถเกี่ยวได้ยังไม่ตกสู่พื้นน้ำจะยังไม่ถือว่าตกจากเสาพาดอนุญาตให้เล่นต่อได้แต่ว่าหากมือหรือว่าเท้าของผู้เล่นถูกพื้นดินหรือพื้นน้ำใต้เสาก็จะถือว่าแพ้ทันทีโดยในช่วงงานมหาสงกรานต์ของประเทศไทยที่ผ่านมานั้นหลายๆสถานที่นิยมจัดการและเล่นมวยทะเลเพื่อสืบสานประเพณีงานสงกรานต์ในท้องถิ่นและเป็นการอนุรักษ์การและเล่นพื้นบ้านโดยมีการจัดการแข่งขันกีฬามวยทะเลเพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านทำให้ผู้คนเกิดความสามัคคีสมัครสมานกันนอกจากนี้การชกมวยทะเลเป็นการและเล่นที่สนุกสนานสามารถสร้างเสียงหัวเราะและความเฮฮาให้กับผู้สูงอายุและผู้คนที่เข้าร่วมชมการแข่งขันได้อย่างมากมายซึ่งในปัจจุบันนี้กีฬามวยทะเลนิยมนำมาเล่นเป็นการและเล่นในประเพณีต่างๆเพราะว่าเป็นการสร้างสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจและยังเป็นการส่งเสริมการและเล่นพื้นบ้านของไทยอีกด้วย